มาแล้วค่ะ มาแล้ว เรือที่กำลังจะรอดใต้สะพาน เปิดเพื่อเรือลำนี้โดยเฉพาะเลย เรือรบก็ไม่ใช่ใครอยาก สาวยาวมาก สาวยาวจริงๆ